สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่สนามบิน JFK นะ เรากำลังจะไปลาสเวกัสกันค่ะ Location for เวลาต่างกับที่นิวยอร์กประมาณ3 ชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงค่ะ5 ชั่วโมงนิดๆ หรอ ไปอ่ะเป็นเมืองเลย แล้วก็เป็นแบบที่มันเป็นเส้นคาสิโนเส้นอ่ะนี่แค่ในสนามบินก็มีอย่างเดียวอ่ะ สนามบินก็มีสล็อตให้นั่งเล่นละจ้ะจะแม่จ้ะตอนนี้เราได้รถแล้วนะกำลังไปSeven Magic Mountain ใน Google Map บอกว่า very busy อยู่เซเว่นเมจิกมอเตอร์จ้า คนเยอะเวอร์ บีซีตอนนี้อยู่ที่นิออนมิวเซียมนะคะกำลังซื้อบัตรอยู่แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ในตอนแรกบอกฟรีอะ ไม่รู้ไม่ได้หาข้อมูลมา เอามือทำรายการ ตอนนี้นะคะแล้วก็วิวเส้นที่เป็นถนนที่มันเป็นคาสิโนบางเส้นนะ ชื่อว่าสตรีทปะ The Strip เนาะคนเดินเต็มริมตรงนี้เลยทุกโรงแรมตรงเนี้ยมันก็จะเป็นคาสิโนทั้งหมดนั่นแหละ มารอดูอะไร ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าโรงแรมเบลาซิโอนะคะ เรามารอดูน้ำพุการแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเล่นคาสิโนข้างในนะ35 ได้ 108 ต่อ เอาเพลงเบอร์อะไร เธอเลือกสิเธอชอบ หนูไม่รู้ เอาอันนี้ เร็วจะหมดเวลาแล้ว เธอเล่นภาษาเล่นใหญ่ทุกปลาอยู่อ่ะพี่วันนี้เป็น first day รู้สึกยังไงกัน ยังรักกันดีอยู่ เดี๋ยวรอดูสักวันที่ 3 วันที่ 4 หลังจากนั่งรถผ่าน แบบว่าชีวิตในรถกันมาสัก 7-8 ชั่วโมง เพื่อนเหลือเยอะมากร้อนเหนื่อยใกล้ชิบหายไหนไม่ได้ ไม่ไหวเลยอะ